สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของฟิลิปนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับไอน้ำไม่ออกนะครับเครื่องเปิดติดปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวทำการเทสเครื่องดูก่อนครับการเปิดเครื่องนะครับไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานด้านหน้าไม่ติดด้วยนะครับเดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับตอนนี้เครื่องผมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับกดสวิตช์จ่ายน้ำเลยนะครับได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานนะครับดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กนะครับแต่ว่าไอ้น้ำไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทสเพื่อการตรวจหลังจากที่เราทำการเทสเครื่องแล้วนะครับตัวนี้อาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะครับก็คือไอ้น้ำไม่ออกนะครับทิ้งเครื่องให้เย็นก่อนนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วทำการหมุนจุกดีคีนออกจากตัวหม้อต้มนะครับหาแก้วหาอะไรรองด้วยนะครับเผื่อมีน้ำแล้วทำการเปิดเครื่องนะครับให้สังเกตในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับตรงนี้นะครับปกติถ้าในส่วนของตัวหม้อต้มมีความร้อนนะครับจะมีไอน้ำออกมาตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้หม้อต้มไม่มีความร้อนเลยนะครับไม่มีไอน้ำออกมาตรงนี้เลยนะครับถ้าหม้อต้มไม่ร้อนนะครับในส่วนของตัวบอร์ดจะไม่สั่งงานให้ในส่วนของตัวปั๊มน้ำสูบน้ำเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเดี๋ยวผมพาแกะตรวจสอบด้านในเครื่องนะครับว่ามีไฟจ่ายจากบอร์ดมาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มหรือเปล่านะครับทำไมหม้อต้มถึงไม่ร้อนนะครับผมจะพาถอดในส่วนของตัวเครื่องนะครับนำสายท่อยางออกก่อนนะครับสายแพรด้วยนะครับทำการถอดในส่วนของตัวน็อตยึดบอร์ดออกก่อนนะครับผมจะพามาดูหน้าที่ของรีเลย์นะครับรีเลย์ตัวเล็กนะครับคือตัวนี้นะครับทำหน้าที่ควบคุมการตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับโดยมีในส่วนของตัว CPU ควบคุมรีเลย์ตัวเล็กอีกรอบหนึ่งนะครับโดยจะทำการตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับผ่านทางสายเส้นสีน้ำตาลนะครับคือเส้นนี้นะครับควบคู่กับสายสีฟ้านะครับคือสายเส้นนี้นะครับเมื่อเราวัดเทียบนะครับระหว่างสายสีฟ้าแล้วก็สายสีน้ำตาลเส้นนี้นะครับจะต้องมีไฟจ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับส่วนรีเลย์ตัวสีดำตัวใหญ่นะครับควบคุมการตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หม้อต้มนะครับจะมีในส่วนของตัว CPU ควบคุมการทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการตัดต่อไฟผ่านสายเส้นสีน้ำตาลเส้นใหญ่เส้นนี้นะครับ
ควบคู่กับสายสีน้ำเงินนะครับเส้นใหญ่นะครับ ถ้าเราวัดไฟนะครับในส่วนของตัวสายสีน้ำตาลตรงนี้และสายสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับและเปิดเครื่องนะครับจะต้องมีไฟ220 โวลต์จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับอาการที่ผมเทสตั้งแต่ครั้งแรกนะครับก็คือในส่วนของตัวหม้อต้มไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวผมพาวัดไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับโดยวัดในส่วนของตัวสายสีน้ำตาลเส้นใหญ่แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันดูนะครับว่ามีไฟจ่ายออกจากบอร์ดเพื่อไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มหรือเปล่านะครับทำการเสียบในส่วนของตัวสายแพรที่เป็นปุ่ม power ก่อนนะครับเข้าไปในวงจรนะครับทำการตั้งในส่วนของตัวมิเตอร์นะครับอยู่ที่250 โวลต์ VAC นะครับตรงนี้นะครับจากนั้นทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับทำการเปิดปุ่ม power ที่ตัวเครื่องนะครับสายมิเตอร์นะครับวัดสายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับก็แสดงว่าบอร์ด power supply นะครับสามารถจ่ายไฟ220 โวลต์ VAC ไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มได้นะครับเราจะมาวิเคราะห์อาการเสียกันนะครับหลังจากที่ผมวัดไฟ220 โวลต์ที่จ่ายออกจากบอร์ด power supply โดยผ่านทางสายเส้นสีน้ำตาลแล้วก็สายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับมีไฟจ่ายนะครับก็แสดงว่าในส่วนของตัวแผง power supply ตรงนี้ปกตินะครับให้เราไปตรวจสอบในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มหรือในส่วนของตัวโทโมฟิลใต้ฮีเตอร์หม้อต้มนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับถ้าเราวัดแล้วนะครับไม่มีไฟจ่ายออกมา2 เส้นนะครับก็คือในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินเข้มและในส่วนของตัวสายสีน้ำตาลนะครับให้เรามาตรวจสอบในส่วนของตัวบอร์ด power supply นะครับเดี๋ยวผมจะพาตรวจสอบในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มและโทโมฟิลใต้หม้อต้มนะครับไม่มีปัญหาหรือเปล่านะครับบอร์ด power supply จ่ายไฟไปแล้วทำไมไม่ร้อนนะครับทำการถอดสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มออกด้วยนะครับจะพาแกะตรวจสอบในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับทำการขันน็อต2 ตัวนะครับตรงฐานสีดำด้วยนะครับมีน็อต1 ตัวนะครับน็อตตรงนี้เลยนะครับ1 ตัวน็อตตรงนี้นะครับ1 ตัวนำในส่วนของตัวแคมล็อกสายท่อยางออกด้วยนะครับเอาท่อยางออกด้วยนะครับเอาสายไฟที่ต่อมาเลี้ยงในส่วนของตัวเอ็กซ์วาล์วด้วยนะครับนำในส่วนของตัวหม้อต้มออกจากวงจรนะครับพลาสติกสีขาวก่อนนะครับ
หลังจากที่เราวัดไฟที่จ่ายออกจากบอร์ด power supply แล้วนะครับตัวนี้มีไฟจ่ายออกมาจากบอร์ดนะครับให้เรามาตรวจสอบในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับในส่วนของตัวโทโมฟิลใต้หม้อต้มนะครับตัวโทโมฟิลใต้หม้อต้มนะครับ2ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับ2ขานี้นะครับในส่วนของตัวฮีเตอร์ขาดหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวโทโมฟิลขาดหรือเปล่านะครับให้ทำการตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ1นะครับวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลและในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลก่อนนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับโทโมฟิลตัวนี้ไม่ขาดนะครับวัดอีกตัวนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับก็แสดงว่าในส่วนของตัวโทโมฟิลอีกตัวหนึ่งไม่ขาดนะครับหลังจากที่ผมวัดเนี่ยนะครับในส่วนของตัวโทโมฟิล2ตัวไม่ขาดนะครับเดี๋ยวผมพาวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับก็แสดงว่าในส่วนของฮีเตอร์หม้อต้มน่าจะขาดแล้วนะครับตัวนี้ในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับที่เป็นวงกลมนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้ไม่มีแยกขายนะครับมาทั้งชุดหม้อต้มเลยนะครับหลังจากที่ผมตรวจสอบแล้วนะครับว่าในส่วนของตัวฮีเตอร์ตัวนี้เสียแน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสั่งในส่วนของตัวอะไรมาเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวทำการประกอบในส่วนของตัวฮีเตอร์เข้าที่ก่อนนะครับประกอบในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับใส่ตัวรองก่อนนะครับทำการใส่ในส่วนของตัวยางก่อนนะครับทำการยึดในส่วนของตัวน็อตนะครับน็อตตรงนี้เลยนะครับน็อตฝั่งนี้ด้วยนะครับใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ
ใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับใช้ในส่วนของตัวสายเซนเซอร์นะครับใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับทำการจัดสายอีกรอบหนึ่งครับทำการขันน็อตยึดในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ2 ตัวการประกอบในส่วนของตัวโครงบนนะครับใส่ในส่วนของตัวสายแพรก่อนนะครับใส่ท่อน้ำย้อนกลับด้วยนะครับทำการยึดน็อตใต้ฐานเครื่องนะครับน็อตใต้ฐานเครื่องมีทั้งหมด8 ตัวนะครับตัวไหนด้านบนโครงแตกก็ไม่สามารถยึดในส่วนของตัวน็อตได้นะครับยกเว้นลูกค้าอนุมัติเปลี่ยนในส่วนของตัวโครงนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ตัวที่แตกนะครับประกอบในส่วนของตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราตรวจสอบในส่วนของตัวอาการไอน้ำไม่ออกแล้วนะครับ เราทราบแล้วว่าในส่วนของตัวหม้อต้มมีปัญหาคือหม้อต้มขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาซ่อมในส่วนของตัวไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานด้านหน้าเครื่องนะครับว่าทำไมไฟถึงไม่ติดนะครับทำการขันน็อตนะครับทำการแกะในส่วนของตัวโครงบนออกก่อนนะครับผมจะพามาวัดในส่วนของตัว LED นะครับว่าในส่วนของตัว LED ตรงนี้ขาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทำการถอดสายออกจากวงจรนะครับ
วัดสลับข้างนะครับตัว LED ตัวนี้วัดไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าในส่วนของตัว LED ขาดนะครับเดี๋ยวทำการวัด LED ตัวใหม่นะครับอันนี้ขึ้นนะครับ LED นะครับตัวนี้จะมีขั้วนะครับมีขั้วบวกขั้วลบนะครับเวลาวัดต้องจับให้ถูกขั้วนะครับถ้าจับไม่ถูกขั้ววัดแล้วไฟจะไม่ติดนะครับทำการวัด G LED ตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับใส่ในส่วนของตัวท่อหดก่อนนะครับใส่ในส่วนของตัวท่อหดนะครับทำการจุดไฟแซกด้วยนะครับก่อนประกอบในส่วนของตัวโครงบนนะครับเดี๋ยวทำการเทสดู LED อีกรอบหนึ่งนะครับทำการเสียบปลั๊กนะครับแล้วทำการเปิดเครื่องนะครับตัวนี้ไฟ LED ติดเลยนะครับเดี๋ยวทำการประกอบในส่วนของตัว LED เข้าไปในวงจรนะครับทำการใส่ในส่วนตัวโครงบนนะครับทำการขันน็อตหนึ่งตัวนะครับเทสดู LED อีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ LED สรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการไอน้ำไม่ออกนะครับเครื่องเปิดติดปกตินะครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับตัวนี้มีอะไรเสีย2ชิ้นนะครับตัวแรกก็คือในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเสียในลักษณะฮีเตอร์ขาดนะครับตัวที่2ก็คือในส่วนของตัว LED นะครับตัวนี้ LED ที่หน้าเครื่องขาด1หลอดนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม